เราจะมาเฟิร์สไฟล์เครื่องบินเชสนา182กันนะคุณผู้ชมนะอันนี้เป็นการเฟิร์สไฟล์เลยนะครับไม่ใช่ว่าแอบไปเฟิร์สก่อนแล้วก็มานี่นะมีเสียงหมาด้วยเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับเครื่องบินเชสนา182สกายเลนสาธุขอให้มันขึ้นเถอะคุณผู้ชมนี่ครับ CG ประมาณ1 ใน 3เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าให้มันหนักหน้านิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมไปสาธุพุทโธธัมโมสังโฆลูกข้าขึ้นไปนะพระเจ้าคุณผู้ชมขึ้นโคตรดีเลยโหโคตรดีเลยปีกโคตรก่ออากาศเลยคุณผู้ชมโอ้ยบินดีมากบินดีจริงเนี่ยนี่เชสนา182โหบินดีมากคุณผู้ชมชิวอะบินรอบๆตรงนี้พอลองดูเห็นไหมเห็นชิวเกินชิวมากคุณผู้ชมดูนะฮะโอ้ยล่อนโคตรดีเลยอย่างกับเครื่องล่อนเลยคุณผู้ชมดูช็อตนี้นะครับลองแบบสโลว์มาหน่อยนี่ดับเครื่องนะคุณผู้ชมนะแต่มอเตอร์ยังหมุนอยู่หน่อยนึงนี่ฮะโอ้ยโคตรชิลเลยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผมต้องบินพยายามบินให้ตากล้องเขาถ่ายได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเพราะตากล้องเรามือใหม่นะครับเขาถ่ายไม่ทันคุณผู้ชมโอ้โหโคตรฟินเลยนะครับบินดีกว่าซูเปอร์ดีแคทลอนอีกอะแบบบินแล้วสบายนะฮะบินชิวจริงครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวผมลงเลยดีกว่าคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราลองมาแลนดิ้งดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวจะดับเครื่องลงเลยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวดูอัตราล่อนของเขากันดีกว่าดับเครื่องนะคุณผู้ชมนะเงียบตึ๊บเลยนะครับยังไกลไปนะฮะโอ้ดูมันล่อนคุณผู้ชมนี่ดับเครื่องนะเนี่ยดับเครื่องเห็นไหมดูมันล่อนโอ้ยต้องลงไกลกว่านี้ครับเดี๋ยวจะไปไกลกว่านี้หน่อยคุณผู้ชมสักครู่นะฮะโอ้ยโคตรล่อนดีเลยฮะผมจะดับเครื่องเดี๋ยวตรงนู้นเลยนะดับแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะใช้ปีกล่อนอย่างเดียวคุณผู้ชมโอ้ล่อนดีจัดแอร์ฟอยล์ของเขาเลยนะครับเนี่ยดูคุณผู้ชมอุ้ยลงแล้วดูคุณผู้ชมสวยงามมากอุ้ยโอ้โหเลี้ยวไม่ได้เลยคุณผู้ชมมาบังคับให้มันกลับมาคุณผู้ชมโอ้ยไฟนี้ชิลจริงคุณผู้ชมนี่ครับเชสนา182นะครับมาแล้วบินดีจัดเลยโอ้สุดยอดนะครับเนี่ยลำเนี่ยคุณผู้ชมแจ๋วจริงนะฮะกลับมาหน่อยลูกโอเคเอาติดโอ้ยสะใจมากโอเค